เต้นขนาดนักเอาละพ่อแม่พี่น้องเฮามาพอกู้ที่19กู้ยุดโลกกันประเภทเนี้ยโบราณบะเก่าชิงที่1ที่2นะครับใครแพ้ต้องได้ที่2ใครชนะชิงใครชนะก็ต้องไปฮับถ้วยพระราชทานกันครับพ่อแม่พี่น้องระหว่างเจ้าพญาผาสุกอยู่สายน้ำทางทิศตะวันออกโคจรมาปะกับสิงห์เข้าปะไพอยู่สายน้ำทางทิศตะวันออกตอนนี้ออกมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง30ใบน้ำกระจายกระเจิงบอกไว้แล้ว30ใบมันมีคำว่าลาสาละแมวครับเจ้าพญาผาสุกอยู่สายน้ำทางทิศตะวันออกสิงห์เข้าปะไพอยู่สายน้ำทางทิศตะวันตกการยังจะเกิดครับตอนนี้อัดกันมาเต็มที่มีกันมาเต็มตาหัวกดพายได้ขุดส่งออกมาคนส่งออกมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้โกกีสูสีเข้าสู่ช่วงที่1แล้วสายน้ำที่ตะวันตกโค้งสุดจะได้เพียงหน่อยหนึ่งสายน้ำที่ตกได้เพียงหนึ่งสิงเข้าป่าไผ่แสงดาวห้ามแผ่วแสงดาวห้ามแผ่วสายน้ำที่ตะวันออกขยายปีขึ้นมาอัดกันขึ้นมาเป็นการชิงชนะเลิศเฮียสายกอพ่อแม่พี่น้องเฮียโบราณสายกอตอนนี้สายน้ำที่ตะวันตกห้ามแผ่วนะตะวันออกปีขึ้นมาแล้วตอนนี้สายน้ำที่ตะวันออกปีขึ้นมาอัดขึ้นมาเลยขึ้นมาตะวันตกตอนนี้เริ่มเบียดขึ้นมาแล้วตะวันออกเริ่มเบียดขึ้นมาตะวันตกขยายหนีจะหนีหมดก็สายน้ำที่ตะวันตกยังหนีอยู่ประมาณกันยาเดียวพ่อไม่ได้เลยนั่นคือพ่อแม่สีเจ้าป่าไว้ยังหนีอยู่รอดคอสะพานไปแล้วหลอดปืนขวาปืนสะพานมาแล้วว่าจะได้สิ่งเขาป่าไว้แสงดาวยังหนีออกมาอยู่ยังดิ้นหนีออกมาอยู่เจ้าพญาพาสุวรรณสลองเข้าใจดึงเงาสาวลึกหัวพายใต้กุนเข้าใจเตะกันมาอัดกันมาเล่นกันมาต่างคนตะกี้ต่างคนตะหนีต่างกันที่ดีกันเต็มตาแล้วต้องอัดจีกันเต็มตาแล้วตอนนี้เหือโบราณกูนี่ชิงที่1เจ้าพญาพาสุกส่วนหอมอยู่สายน้ำที่ตะวันออกเจ้าหัวเปียงกันแล้วตอนนี้สิงห์เมาป่าไผ่เส้นดาวหัวเปียงกันแล้วตอนนี้สายน้ำที่ตะวันออกหนีแล้วเข้าไปแต่หนีพี่กันเต็มตาแล้วตอนนี้หนีไป2 วัน 3 วันแล้วหนีใจกันหนักอ่ะพาสุกมาจะได้พาสุกก็ต้องมีตีสิงห์เข้าป่าไผ่ไหลเข้าเส้นชัยอาจารย์แป้จากธงสีน้ำเงินก็ไม่ต้องสายน้ำทิศตะวันตกนะครับเป็นสิงห์เท่าป่าไผ่หรือว่าเทพนรสิงห์พิธมันแสกาวเอาชนะเจ้าพญาผาสุกกับพิธมันส่วนหอไปในการชิงถ้วยพระราชทานล่องแรกบ้านจอรอปีนอนบ้านแสงดาวบ่โตน้ำเตี้ยเป็นจาระเชนแล้วโตนแล้วปะนี้นะมาไปอย่างครับเจ้าพญาสู้เลยล่องหนึ่งเดี๋ยวเขาไปปีนสายน้ำแล้วแข่งกันมาใหม่นี่ลันดอนสรุปผลน้อยหนึ่ง